สิ่งที่ฉันหวังสิ่งที่ฉันคอยอาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไปมองหาคนคนหนึ่งที่ไม่รู้เป็นใครสวัสดีครับชื่อเบียร์ครับเจ้าบ่าวครับสวัสดีค่ะส้มค่ะเจ้าสาวนะคะส่วนชีวิตฉันบอกเลยว่ามีครับก็ปกติเวลาหลังเลิกงานเย็นวันศุกร์ก็จะนัดกับเพื่อนสนิทเพื่ออัปเดตเรื่องราวทั่วไปอะไรเงี้ยก็วันหนึ่งก็คุยกับตั้มซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนโรงเรียนเดียวกันมามัธยมก็ถามว่ามีเพื่อนสาวโสดน่ารักแนะนำไหมอะไรเงี้ยตั้มมันก็หยิบรูปส้มขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคนเนี้ยน่ารักมากนิสัยดีด้วยพอเราเห็นรูปส้มครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าน่ารักมีรักยิ้มด้วยก็ตรงสเปคก็ชอบพี่ตั้มก็ไลน์มาหาเนี่ยตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันนานแค่ไหนที่คอยเธอมารู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่าเมื่อมีใครสักคนมีเพื่อนคนนึงแบบว่าอยากทำความรู้จักกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วก็แบบน่ารักนิสัยดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจเราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่แต่มันคงไม่ยากเกินไปที่ฉันจะขอแอดเป็นเฟรนด์ใน Facebook ได้ไหมเราก็รู้สึกว่าก็ลองคุยดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอนุญาตให้เขาแอด Facebook ไปผ่านทางที่วกวนอยู่ใกล้ๆกันใบไม้เพียงใบหนึ่งหล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมาเราก็ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็พอคุยกันก็รู้สึกว่าส้มเป็นคนที่นิสัยดีมากพอคุยไปได้สักพักนึงเราก็อยากรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยชวนเขาออกเดทมากินข้าวกันช่วงเวลาที่เราได้คุยกันแม้ว่าจะแบบว่าไม่นานมากเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่เรียบร้อยมากแล้วก็ดูเป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราอยากรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆส้มเขาเป็นคนร่าเริงแล้วก็ยิ้มบ่อยอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าคนนี้แบบว่ายิ้มแล้วแบบว่าโลกสดสวยแบบดูแล้วแบบสดแบบสดชื่นอะไรเงี้ยก็แรกๆเราก็เกิดกันก็เลยไม่ค่อยได้พูดก็จะเงียบๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้คุยกันมากขึ้นเราก็สนิทกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นเราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่แต่มันคงไม่ยากเกินไปที่ฉันจะพบเธอเจอกันกับพี่เบียร์ครั้งแรกก็รู้สึกว่าพี่เบียร์เป็นแบบว่าผู้ชายที่น่ารักมากเรียบร้อยเหมือนที่เราคิดเอาไว้เด๊ะเลยอาจเป็นฟ้าอาจเป็นฝนก็รู้ว่าเขาชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงแล้วชอบร้องเพลงเนี่ยเราก็ชวนเขาไปร้องคาราโอเกะแม้ว่าเราจะร้องแบบไม่ค่อยถนัดแล้วก็ร้องเพี้ยนตลอดอะไรเงี้ยเราก็กะแบบขำๆไปอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะชอบอะไรเงี้ยแต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้เมื่อไรก็ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร
แบบว่าเพลงแรกที่ร้องอะค่ะเขาก็ร้องเจียนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าแอบขำอยู่ในใจไม่หัวเราะออกมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็กล้าร้องไปพร้อมกับเขาตอบที่ใจไม่เคยรู้แต่วันนี้ได้รู้เธอคือทุกอย่างที่ตามหาเมื่อมีเธอ มีอย่างที่แม่ส้มอยากให้ส้มออกกำลังกายแต่ว่าส้มไม่ค่อยออกกำลังกายก็คุยกันส้มเขาชอบตีแบดเราก็เลยชวนเขาตีแบดก็ไปตีแบดกันเกือบทุกอาทิตย์นะฮะความรักสั่งให้รักปล่อยใจให้รักมันพาไปเริ่มตรงนี้เดินไปถึงไหนพอเขามาชวนตีแบดเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีว่ามีเพื่อนมาชวนเราตีแบดอย่างเงี้ยเราก็จะได้หาโอกาสในการออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้แบบว่ารู้สึกเราจะได้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้เรียนรู้เขาไปด้วยว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบมีความเสมอต้นเสมอปลายตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็คอยดูแลเทคแคร์เราดีเวลาเรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าให้คำปรึกษาเราได้ตลอดเลยแล้วก็คบกับเขาแล้วรู้สึกสบายใจทุกอย่างทุกคำตอบของใจจบตรงคำว่าเธอก็เวลามีปัญหาหรือว่ามีต้องการการปรึกษาอะไรเงี้ยส้มก็จะให้คำปรึกษาเราแล้วก็คอยสนับสนุนเราตลอดเราก็รู้สึกสบายใจที่แบบว่ามีคนคอยเข้าใจเราความรักสั่งให้รักปล่อยใจให้รักมันพาผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่แบบว่ามีส้มเป็นแฟนคือผมคิดว่าคนสองคนที่แบบว่าจะตกลงแต่งงานได้ก็คือคนสองคนนั้นจะต้องแบบเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นส้มก็คือเป็นคนนั้นเลยแหละก็คิดว่าไม่มีใครมาแทนที่ส้มได้เขาอยากจะบอกตัวเองว่าไม่ว่าเราจะมีปัญหาหนักขนาดไหนเราจะผ่านไปด้วยกันเขาจะรักและดูแลตัวเองไปตลอดเขาสัญญาเขาอยากจะบอกตัวเองว่าเขารักตัวเองมากแล้วก็เราจะอยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆอยู่ดูแลกันไปจนแก่แล้วก็มีอะไรก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขจะเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันจะรักกันเข้าใจกันแล้วเขาก็จะเป็นคนดีของตัวเองตลอดไป